เคยสงสัยไหมทำไมแมวรู้เวลากินเป๊ะทุกวันจริงๆแล้วแมวมีนาฬิกาอยู่ในร่างกายมันจำแสงจำความมืดและจำจังหวะชีวิตที่เกิดซ้ำทุกวันได้แมวไม่ได้รู้ว่าเป็นกี่โมงแต่มันรู้พฤติกรรมของคุณลุกจากเตียงเมื่อไหร่หยิบกุญแจเมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณของเวลาโดยเฉพาะเวลากินร่างกายแมวจะตั้งปลุกเองต่อให้คุณเปลี่ยนนาฬิกามันก็ยังมาเวลาเดิมเหมือนเดิมที่แมวชอบปลุกตอนตี 4 ตี 5ไม่ใช่เพราะกวนแต่นั่นคือเวลานักล่าของมันและที่น่าทึ่งที่สุดคือแมวยังรู้ด้วยว่าวันนี้คุณหยุดงานแมวไม่ดูนาฬิกาแต่มันใช้คุณเป็นนาฬิกาแทน